มะนาวติดดอกเยอะขนาดนี้ทำยังไงครับทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นขนาดนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลินชาแนลนะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงให้มะนาวของเราโตไวแข็งแรงเร่งดอกเร่งผลนะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับก่อนอื่นให้เราตัดแต่งกิ่งของกิ่งมะนาวก่อนนะครับกิ่งในส้มๆเราตัดทิ้งเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๋ยมูลไก่1ถ้วยให้เราพรวนดินรอบๆโคนต้นมะนาวแบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วโรยปุ๋ยมูลไก่รอบๆโคนต้นมะนาวอีกทีนึงเสร็จแล้วให้เรานี่ครับกลบเลยครับใช้ดินกลบทับอีกทีนึงเพียงเท่านี้ต้นมะนาวของเราก็จะดูดซึมเอาปุ๋ยมูลไก่เข้าไปนะครับถึงลำต้นบำรุงลำต้นทำให้ลำต้นมะนาวแข็งแรงแล้วก็ไปเพิ่มกิ่งเพิ่มก้านทำให้กิ่งก้านของมะนาวติดดอกออกผลทำให้มะนาวดกเต็มต้นเสร็จแล้วราดรดน้ำอีกทีนะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับต้นมะนาวของเราก็จะแข็งแรงโตไวกิ่งก้านสมบูรณ์เสร็จแล้วเราจะมาใส่นี่ครับกากกาแฟครับกากกาแฟ1ช้อนใส่ลงไปคนกากกาแฟให้ละลายแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วตามด้วยเปลือกไข่ครับเปลือกไข่1ช้อนเพิ่มธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและเสร็จแล้วน้ำตาลทรายครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันกรองเอาแต่น้ำแบบนี้เสร็จแล้วเตรียมน้ำเปล่ามา2ลิตรครับใส่ในเครื่องฉีดพ่นเทปุ๋ยน้ำของเราลงไปปิดฝาให้แน่นเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับฉีดพ่นปุ๋ยน้ำอาทิตย์ละ1-2ครั้งฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม